เลือดของมหาเทพไหลเวียนในตัวข้าในสงครามทุ่งกุรุเกษตรวันที่ 16 หลังจากที่โทรณาจารย์เสียชีวิตทุรโยธจึงแต่งตั้งกันนะสหายผู้ซื่อสัตย์ที่สุดของตนให้ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่คนใหม่ซึ่งนี่คือช่วงเวลาที่กันนะรอคอยมานานกันนะปลดปล่อยพลังทั้งหมดของตนโดยไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นอีกต่อไปทันทีที่กันนะขึ้นนำทัพกันนะก็แสดงฝีมืออันน่าเกรงขามศรของเขาพุ่งออกจากคันธนูราวกับเปลวเพลิงจากดวงอาทิตย์ทำลายรถศึกช้างม้าและกองทัพของเหล่าปานดบอย่างโหดเหี้ยมในระหว่างการรบกันนะก็มีโอกาสที่จะได้ฆ่าพี่น้องปานดบอยู่หลายครั้งแต่ทุกครั้งที่มีโอกาสกันนะกลับหยุดมือเอาไว้เพราะกันนะยังคงจดจำคำมั่นที่เคยให้แก่นางกุนตีผู้เป็นมารดาแท้ๆได้เป็นอย่างดีว่าเขาจะไม่สังหารยุทธิธิระพีมะนกุลหรือสหเทพศัตรูเพียงคนเดียวที่กันนะตั้งใจจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดนั่นก็คืออรชุนเมื่อการรบในวันที่ 16 สิ้นสุดลงทุรโยธจึงไม่พอใจอย่างมากเพราะแม้ว่ากันนะจะสร้างความเสียหายให้กับเหล่าปานดบมากเพียงใดแต่อรชุนก็ยังคงมีชีวิตอยู่กันนะจึงบอกกับทุรโยธว่าหากต้องการให้เขาเอาชนะอรชุนเขาก็จำเป็นจะต้องมีสารถีที่เก่งกาจพอที่จะต่อกรกับพระกิษณะได้เพราะการต่อสู้บนรถศึกนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักธนูเพียงคนเดียวสารถีเองก็จะต้องอ่านสนามรบรู้จังหวะของม้าศึกหลบหลีกอาวุธและพารถศึกเข้าสู่ตำแหน่งที่นักรบได้เปรียบที่สุดซึ่งกันนะเนี่ยนะครับเห็นว่าในโลกนี้ผู้ที่มีฝีมือการเป็นสารถีที่ใกล้เคียงกับพระกิษณะที่สุดก็มีเพียงแค่ท้าวสัญญะกษัตริย์แห่งแคว้นมัทระเท่านั้นซึ่งท้าวสัญญะนั้นนะครับเป็นพี่ชายแท้ๆของนางมาทรีและเป็นลุงแท้ๆของนกุลกับสหเทพซึ่งเดิมทีนั้นท้าวสัญญะตั้งใจจะนำกองทัพของเขามาช่วยเหล่าหลานชายแต่ทว่าระหว่างทางที่จะไปร่วมพันธมิตรท้าวสัญญะกลับถูกทุรโยธซ้อนแผนจัดงานต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่โดยที่ไม่ได้เปิดเผยว่าผู้ใดเป็นเจ้าภาพท้าวสัญญะได้รับการปฏิบัติอย่างดีเขาเสวยสุขกับงานเลี้ยงภายใต้ความเข้าใจว่าการต้อนรับสุดพิเศษทั้งหมดนี้มาจากยุทธิธิระท้าวสัญญะก็เลยกล่าวสัจจะวาจาออกมาว่าเขาจะขอมอบพรตอบแทนให้แก่เจ้าภาพแต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่าผู้จัดงานคือทุรโยธท้าวสัญญะก็จำเป็นต้องรักษาคำพูดและเข้าร่วมกับฝ่ายเการรบแทนแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก่อนสงครามจะเริ่มท้าวสัญญะก็เคยรับปากกับยุทธิธิระเอาไว้อยู่แล้วว่าหากวันหนึ่งตนต้องเป็นสารถีให้แก่กันนะเขาก็จะช่วยบั่นทอนความมั่นใจของกันนะระหว่างการรบให้ด้วยเหตุนี้เมื่อท้าวสัญญะขึ้นควบรถศึกของกันนะเขาจึงคอยเปรียบเทียบกันนะกับอรชุนอยู่ตลอดเวลากล่าวยกย่องอรชุนและใช้ถ้อยคำเยาะเย้ยแทงใจกันนะอยู่ตลอดเวลาด้วยกันนะจึงต้องต่อสู้กับศึกสองด้านพร้อมกันเมื่อสงครามเคลื่อนเข้าสู่วันที่ 17การต่อสู้ในทุ่งกุรุเกษตรก็ยิ่งทวีความโหดร้ายขณะที่กันนะกำลังเคลื่อนรถศึกเพื่อตามหาอรชุนอยู่นั้นเองพีมะก็ได้เผชิญหน้ากับทุหัสสาสันชายผู้เคยกระชากผมนางเทราปตีและพยายามเปลื้องผ้าของนางกลางสภาพนันภาพในอดีตก็ย้อนกลับมาในใจของพีมะทันทีพีมะพุ่งเข้าหาทุหัสสาสันอย่างบ้าคลั่งแม้ทุหัสสาสันจะระดมยิงธนูเข้าใส่แต่พีมะก็ยังคงวิ่งฝ่าพายุลูกศรโดยไม่สนใจความเจ็บปวดเขาใช้คาถาของเขาทุบรถศึกของทุหัสสาสันจนแหลกก่อนจะกระชากตัวทุหัสสาสันลงมาจากรถแล้วจับเขาทุ่มลงกับพื้นทั้งสองเนี่ยนะครับต่อสู้กันด้วยมือเปล่าแต่ทุหัสสาสันก็ไม่อาจจะเทียบกำลังของบุตรแห่งพระวายุได้พีมะทุบตีทุหัสสาสันจนกระดูกหักไปทั่วร่างก่อนจะฉีกอกทุหัสสาสันและชำระคำสาบานที่เคยให้ไว้ในสภาพนัน
นักรบทั้งสองฝ่ายต่างหยุดนิ่งเพราะความหวาดกลัวพีมะยืนอยู่กลางสนามรบในร่างกายที่เปื้อนเลือดพร้อมกับประกาศก้องออกมาว่าหนึ่งในคำสัตย์แห่งความแค้นของข้าได้สำเร็จลงแล้วทางด้านกันนะกับอรชุนคู่แขนที่รอคอยการต่อสู้ครั้งนี้มาทั้งชีวิตก็กำลังยืนอยู่ต่อหน้ากันทั้งสองระดมยิงลูกศรเข้าใส่กันจนท้องฟ้ามืดมิดพอถูกพายุลูกศรบดบังเอาไว้เสียงอาวุธที่ระเบิดจนสะเทือนแผ่นดินราวกับเทพเจ้าบนสวรรค์กำลังทำสงครามกันเองระหว่างการต่อสู้นี้เองล่ะครับอสรพิษนามว่าอัศวเสนผู้มีความแค้นต่ออรชุนจากเหตุการณ์เผาป่าขานทวะก็ได้เข้าไปสถิตอยู่ในศรของกันนะเมื่อกันนะยกศรนาคาศาสตราขึ้นเล็งไปยังศีรษะของอรชุนท้าวสัญญาก็ได้เอ่ยเตือนให้กันนะเล็งไปยังลำตัวแทนเพราะเป็นเป้าที่ง่ายกว่าแต่กันนะไม่ยอมรับคำแนะนำกันนะมั่นใจว่าศรเพียงดอกเดียวนี้จะสามารถตัดศีรษะของอรชุนได้อย่างแน่นอนทันทีที่กันนะปล่อยสายศรนาคก็พุ่งออกมาราวกับอสรพิษเพลิงแหวกอากาศตรงเข้าไปหาศีรษะของอรชุนพระกิษณะที่เห็นอันตรายพุ่งเข้ามาจึงใช้เท้ากดรถศึกของอรชุนให้สุดจมลงพื้นดินไป1 ศอกศรนาคจึงพุ่งผ่านศีรษะของอรชุนไปอย่างเฉียดฉิวทำให้อรชุนรอดตายมาได้อย่างบุดวิดแต่ไม่นานหลังจากนั้นครับวิบากกรรมในอดีตของกันนะก็มาถึงล้อรถศึกข้างหนึ่งของกันนะสุดจมลงไปในแผ่นดิน4 นิ้วเพราะผลจากคำสาบานของพราหมณ์ผู้หนึ่งที่เคยสูญเสียแม่วัวเพราะถูกศรของกันนะโดยไม่ได้ตั้งใจกันนะจึงกระโดดลงจากรถแล้วพยายามออกแรงยกล้อรถศึกขึ้นในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับกันนะก็ต้องพยายามร่ายมนต์เรียกศาสตราวุธทิพย์ที่เคยเรียนมาจากปรสุรามเพื่อออกมาใช้ต่อสู้ด้วยแต่คาถาเหล่านั้นกลับเลือนหายออกไปจากความทรงจำของกันนะเพราะคำสาปของปรสุรามได้ส่งผลของมันแล้วเนื่องมาจากครั้งหนึ่งกันนะเคยปิดบังชาติกำเนิดและแซงเป็นพราหมณ์เพื่อไปขอเรียนวิชาอาวุธจากปรสุรามจนกระทั่งผู้เป็นอาจารย์ค้นพบความจริงปรสุรามจึงสาปกันนะว่าเมื่อใดที่กันนะต้องการวิชาของเขามากที่สุดกันนะจะลืมมนตราที่เคยร่ำเรียนมาจนหมดสิ้นกันนะเนี่ยนะครับไม่รู้จะสู้ต่อได้ยังไงเขาจึงตะโกนขอให้อรชุนหยุดยิงชั่วคราวโดยอ้างธรรมเนียมของนักรบว่าไม่ควรที่จะทำร้ายศัตรูที่กำลังไร้อาวุธและลงจากรถศึกวินาทีนั้นอรชุนจึงเกิดความลังเลขึ้นมาทันทีแต่พระกฤษณะกลับเตือนอรชุนว่าในวันที่นางเทราปตีถูกลากเข้าสภาพนันกันนะเคยถามหาธรรมะหรือไม่ในวันที่อภิมัญยุถูกนักรบหลายคนลุมสังหารกันนะเคยนึกถึงกฎของสงครามหรือไม่บัดนี้เมื่อผลกรรมย้อนกลับมาหากันนะเขาจึงเพิ่งคิดจะร้องขอความยุติธรรมงั้นหรือถ้อยคำของพระกฤษณะนี้เองล่ะครับทำให้อรชุนหมดความลังเลอรชุนยกคันธนูคานทีวะขึ้นร่ายมนตราใส่ศรอัญชาริกาแล้วแผลงศรออกไปด้วยกำลังทั้งหมดศรทิพย์พุ่งแหวกอากาศและตัดศีรษะของกันนะจนขาดกระเด็นร่างของบุตรแห่งสุริยเทพล้มลงข้างล้อรถศึกที่กำลังจมอยู่ในพื้นดินรัศมีสีทองก็สว่างวาบออกมาจากร่างของกันนะก่อนจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและกลับคืนไปยังสุริยเทพท่ามกลางสายตาของนักรบทั้งสองฝ่ายด้วยเหตุนี้เองล่ะครับในการรบวันที่18ธุรโยธจึงแต่งตั้งท้าวสัญญาให้ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่คนสุดท้ายของกองทัพเก่ารบแม้กำลังพลจะเหลือน้อยลงอย่างมากแต่ท้าวสัญญาก็ยังคงต่อสู้อย่างกล้าหาญเขาพุ่งเข้าปะทะกับยุทธิธิระพี่ใหญ่ของเหล่าปานดบทั้งสองยิงศรและสาดอาวุธใส่กันอย่างดุเดือดก่อนที่ยุทธิธิระจะยกหอกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาร่ายมนตราแล้วซัดพุ่งตรงเข้าใส่เท้าสัญญาเจาะทะลุเกราะและสวงอกของเท้าสัญญาจนตายกลางสนามรบส่วนอีกด้านหนึ่งสหเทพก็กำลังไล่ตามเท้าสกุลนี้ผู้เป็นต้นคิดเกมสกาและแผนร้ายมากมายที่ทำให้ราชวงศ์กุรุต้องแตกแยก
สหเทพเนี่ยนะครับสาบานเอาไว้ว่าเขาจะเป็นผู้ปลิดชีพท้าวสกุลนี้ด้วยตนเองเมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากันสหเทพจึงแผลงสอนเข้าโจมตีโดยไม่เปิดโอกาสให้ท้าวสกุลนี้ได้ใช้กลอุบายใดๆอีกในที่สุดสอนของสหเทพก็ปลิดชีพชายผู้ใช้ลูกเต๋าเปลี่ยนชะตาของราชวงศ์กุรุลงได้เมื่อท้าวสัญญะและท้าวสกุลนี้ตายกองทัพเก่ารบก็แตกพ่ายอย่างสมบูรณ์นักรบที่รอดชีวิตก็พากันหลบหนีไปคนละทิศคนละทางขุนพลคนสำคัญของฝ่ายเก่ารบก็เหลืออยู่เพียงแค่อัศวถามากฤษปาจารย์และกฤษตวรมันเท่านั้นส่วนธุรโยธเมื่อเห็นว่ากองทัพและพี่น้องของตนถูกทำลายจนหมดแล้วธุรโยธก็หลบหนีออกจากสนามรบไปเพียงลำพังเขาเดินทางไปยังสระทวัยปายะแล้วใช้มนตราสะกดผิวน้ำให้เปิดออกจากนั้นธุรโยธก็ลงไปซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำเพื่อรักษาบาดแผลแต่เหล่าปานดบเนี่ยนะครับก็สามารถติดตามร่องรอยจนมาพบที่ซ่อนของธุรโยธยุทธิธิระเรียกให้ธุรโยธออกมาต่อสู้กันเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมเปิดโอกาสให้ธุรโยธเลือกได้เลยว่าอยากจะดวลกับปานดบคนใดหากธุรโยธชนะเขาก็จะได้รับราชอาณาจักรคืนทั้งหมดด้วยศักดิ์ศรีของนักรบธุรโยธจึงไม่อาจจะซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำได้อีกต่อไปเขาก้าวขาขึ้นมาจากสระพร้อมกับคาถาเหล็กและก็เลือกพีมะคู่แค้นของเขาเป็นคู่ต่อสู้ในเวลาเดียวกันนี้นะครับพระพละรามผู้เป็นอาจารย์สอนคาถาให้ทั้งพีมะและธุรโยธก็ได้เดินทางกลับมาพอดีการดวลจึงเริ่มต้นขึ้นต่อหน้าพระพละรามพระกิษณะและก็เหล่าปานดบธุรโยธนั้นนะครับมีทักษะคาถาที่แม่นยำและว่องไวกว่ามากส่วนพีมะก็มีพละกำลังมหาศาลทั้งสองเหวี่ยงคาถาเข้าปะทะกันจนเกิดเสียงสะเทือนก้องไปทั่วบริเวณพื้นดินแตกเป็นหลุมและฝุ่นทรายก็ลอยปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าแม้พีมะจะพยายามโจมตีหลายครั้งแต่ธุรโยธก็หลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วแถมยังสวนกลับจนพีมะได้รับบาดเจ็บเมื่อพระกิษณะเห็นว่าสถานการณ์กำลังเสียเปรียบพระกิษณะจึงส่งสัญญาณเตือนให้อรชุนระลึกถึงคำสัตย์ของพีมะอรชุนก็เลยนึกขึ้นได้และพยายามตบขาของตนเองเพื่อให้พีมะได้เห็นทันทีที่พีมะเห็นสัญญาณจากอรชุนเขาก็นึกไปถึงวันที่ธุรโยธเคยตบต้นขาเรียกนางเทราปตีมานั่งตักเพื่อจะเหยียดหยามศักดิ์ศรีของนางกลางสภาพนันแม้กติกาการต่อสู้ด้วยคาถาจะห้ามโจมตีต่ำกว่าเอวแต่พีมะก็ตัดสินใจละทิ้งกฎข้อนี้เขารวบรวมพละกำลังทั้งหมดกระโดดหมุนตัวแล้วหวดคาถาเข้าใส่ต้นขาของธุรโยธอย่างเต็มแรงเสียงกระดูกแตกดังชัดเจนต้นขาทั้งสองของธุรโยธหักสะบั้นร่างของเขาล้มลงกับพื้นและไม่อาจจะลุกขึ้นได้อีกพระพละรามที่เห็นการโจมตีผิดกติกาเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับกะว่าจะลงโทษพีมะให้สาสมแต่พระกิษณะได้เข้ามาห้ามเอาไว้และอธิบายว่าพีมะกำลังทำตามคำสาบานที่เคยให้ไว้เพราะธุรโยธทำลายกฎแห่งธรรมะมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแม้คำแก้ต่างนี้จะทำให้พระพละรามไม่ลงโทษพีมะแต่พระพละรามก็ไม่ยอมรับว่าการโจมตีใต้สะดือนั้นถูกต้องเขาจึงประกาศว่าพีมะจะถูกจดจำว่าเป็นนักรบผู้ใช้วิถีคดขณะที่ธุรโยธต่อสู้ตามกติกาจากนั้นพระพละรามก็กลับกรุงทวารกาไปพร้อมกับความขุ่นเคืองส่วนธุรโยธก็ถูกทิ้งให้นอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่ริมสระแห่งนั้นท่ามกลางความมืดมิดที่ค่อยๆปกคลุมทุ่งกุรุเกษตรแต่ไม่นานครับอัศวถามากฤษปาจารย์และกฤษวรมันก็เดินทางมาพบธุรโยธที่กำลังใกล้ตายเมื่ออัศวถามาได้เห็นสภาพของเพื่อนเนี่ยก็แค้นมากเขาสาบานกับธุรโยธว่าจะสังหารกองทัพปานดบให้สิ้นซากก่อนที่ราตรีนี้จะสิ้นสุดลงซึ่งในตอนนั้นนะครับอัศวถามาได้เห็นนกฮูกตัวหนึ่งที่กำลังบินเข้าไปฆ่าฝูงกาที่กำลังนอนหลับอยู่บนต้นไม้โดยที่ไม่มีเสียงเตือนไม่มีโอกาสต่อสู้เลยแม้แต่น้อยเหล่ากาเนี่ยถูกสังหารทีละตัวท่ามกลางความมืด
ภาพนั้นล่ะครับทำให้อัศวัฏฐามาคิดขึ้นมาได้ทันทีว่าเขาจะต้องฆ่าพวกศัตรูในเวลาที่พวกมันกำลังหลับเมื่อคิดได้ดังนั้นอัศวัฏฐามาจึงรีบบุกเข้าไปยังค่ายของเหล่าปานดบทว่าเมื่อมาถึงทางเข้าค่ายอัศวัฏฐามากลับถูกเทวบุรุษร่างมหึมาขวางเอาไว้ซึ่งร่างนั้นนะครับเป็นร่างมายาหรือรูปสำแดงของพระศิวะที่มาคุ้มครองฝ่ายปัญจาละตามคำขอของพระกิษณะและแม้ว่าร่างตรงหน้าที่เขาเห็นจะน่ากลัวเพียงใดก็ตามอัศวัฏฐามาก็ไม่ถอยอัศวัฏฐามาสาดอาวุธทุกอย่างเข้าใส่แต่อาวุธเหล่านั้นก็ถูกกลืนหายไปแต่ไม่นานครับอัศวัฏฐามาก็ตระหนักได้ว่าการสังหารผู้หลับไหลและไร้อาวุธเป็นการผิดธรรมะของนักรบและเทวบุรุษตรงหน้าก็อาจจะเป็นผลแห่งบาปกรรมหรือทันจากสวรรค์ที่เข้ามาขัดขวางเขาแต่อัศวัฏฐามาก็ยังคงยืนกรานว่าเขาจะล้างแค้นให้ได้เขายอมรับว่าแผนของเขานั้นผิดหลักธรรมแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอัศวัฏฐามาก็จะต้องทำคำสาบานของเขาให้ลุล่วงอัศวัฏฐามาก้มศีรษะและประกาศว่าข้าจะถวายธาตุทั้ง5ที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของข้าให้แก่พระศิวะและยอมมอบชีวิตของตนเป็นเครื่องบูชาเมื่ออัศวัฏฐามาตั้งจิตแน่วแน่แท่นบูชาทองคำก็ปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้าของเขาพร้อมกับกองเพลิงที่ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศจากนั้นอัศวัฏฐามาก็ก้าวขึ้นไปบนแท่นเข้าไปยืนอยู่ท่ามกลางกองเพลิงเขายกมือขึ้นเหนือศีรษะและขอให้พระศิวะรับชีวิตของเขาเป็นเครื่องบูชาฝ่ายพระศิวะก็เห็นถึงความตั้งใจของอัศวัฏฐามาและพิจารณาจนเห็นแล้วว่าเวลานี้การคุ้มครองของเขาได้สิ้นสุดลงแล้วพระศิวะจึงรับการบูชาของอัศวัฏฐามาไว้ประทานดาบศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เขาแล้วเข้าไปสถิตในร่างของอัศวัฏฐามาจากนั้นอัศวัฏฐามาจึงลอบเข้าไปในค่ายทางช่องที่ไม่มีประตูขณะที่กฤษปาจารย์และกฤษตวรมันเฝ้าอยู่ทางออกคอยสังหารผู้ที่พยายามจะหลบหนีแต่คืนนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องปานดบและพระกิษณะไม่ได้พักอยู่ในค่ายลักมีเพียงแค่เหล่าแม่ทัพและนักรบปัญจาละที่ยังคงหลับไหลอยู่ภายในค่ายอัศวัฏฐามาย่องเข้าไปปลุกธริตตัดยุมนะแล้วสังหารเขาอย่างทารุณโดยที่ไม่ยอมให้อีกฝ่ายได้จับอาวุธต่อสู้เลยจากนั้นอัศวัฏฐามาก็แอบย่องไปสังหารสิขันทินและอุปปานดบทั้ง5ส่วนกฤษปาจารย์และกฤษตวรมันที่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านนอกก็จัดการเผาค่ายทหารจนกลายเป็นทะเลเพลิงเสียงร้องของนักรบที่กำลังหลับไหลดังก้องอยู่ท่ามกลางความมืดก่อนจะค่อยๆเงียบลงและไม่เหลือสิ่งใดเลยนอกจากกลิ่นควันและซากศพที่ไร้วิญญาณอัศวัฏฐามาเนี่ยนะครับกลับไปหาธุรโยธแจ้งว่าบัดนี้เขาได้สังหารแม่ทัพปัญจาละและบุตรของเหล่าปานดบทั้งหมดแล้วธุรโยธได้ฟังดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าความแค้นของเขาได้รับการชำระแล้วจึงสิ้นใจลงที่ริมสระทวัยปายะในตอนรุ่งเช้าของวันที่19ครับไม่นานสารถีของธริตตัดยุมนะผู้รอดชีวิตจากการวางเพลิงก็ได้รีบนำข่าวการสังหารหมู่ไปแจ้งแก่เหล่าปานดบยุทธิธิระได้ฟังข่าวเนี่ยก็ถึงกับหมดสติล้มลงด้วยความโศกเศร้าก่อนจะรีบตั้งสติแล้วให้นกุลเดินทางไปรับนางทรปตีมายังค่ายเมื่อนางทรปตีมาถึงเธอก็เห็นสามีและได้รู้ว่าบุตรชายทั้ง5ถูกสังหารแล้วนางทรปตีสุดลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวดประกาศก้องออกมาว่านางจะไม่กินอาหารหรือน้ำจนกว่าจะกระชากเอาดวงแก้วมณีที่ติดอยู่กลางหน้าผากของอัศวัฏฐามาครอบครองให้จงได้มหาภารตะเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องราวตอนจบจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดีก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายข้าจะจัดการพวกมันให้หมด
ไม่ให้รอดไปได้สักคน เจ้าเป็นลูกกษัตริย์ใช่ไหม ทำไมเจ้าถึงทนพิษแมงมุมได้ แล้ววันที่นางทรปตีถูกกระชากลากถูเข้าสภาเล่าอรชุน เจ้าทั้งสองคนจะต้องต่อสู้ด้วยกติกาที่เป็นธรรม